ดูเรื่องของจังหวัดหนองคายจัดรำบวงสรวงพญานาคนะคะเปิดการแสดงแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคค่ะครับที่บริเวณลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงหน้าวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะครับนายสุชาติขออภัยครับนายสุชาติทีฆสุขนะครับรองผู้ราชการจังหวัดหนองคายได้เป็นประธานเปิดการแสดงแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคโดยมีชาวหนองคายจากชุมชนต่างในเขตเทศบาลเมืองหนองคายเข้าร่วมบวงสรวงกว่า400คนนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคประจำปี 2560 ของจังหวัดหนองคายนะครับสำหรับการแสดงแสงเสียงเปิดตำนานบั้งไฟพญานาคใช้นักแสดงและทีมงานชมรมนาฏศิลป์หนองคายกว่า 200 คนนะคะถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อที่ชาวหนองคายมีต่อบั้งไฟพญานาคว่าเกิดจากพญานาคซึ่งมีศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่นลูกไฟถวายเป็นพุทธบูชาในขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากชั้นสวรรค์ดาวดึงเพื่อโปรดพุทธมารดาในคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ค่ะการแสดงชุดนี้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวจังหวัดหนองคายชมการแสดงอย่างคับคั่งปีนี้ได้เพิ่มวันแสดงจากเดิมที่มีเพียง2 วันนะคะเป็น3 วันเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมฟรีค่ะนอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมถนนอาหารการลอยเรือไฟบูชาพญานาคการลอยกระทงยักษ์ในแม่น้ำโขงอีกด้วยค่ะน่าไปชมมากเลยอลังการเลยนะเหมือนเราได้เห็นพญานาคจริงๆเลย